ค่ะอืมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ว่าสิบห้ามากินอาหารตามฤดูกาลค่ะเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งหลายอึงออกพี่น้องค่ะไปได้มาอยู่ตลาดค่ะแพงแต่ก็อยากกินเนาะค่ะเนาะเป็นอึงไข่เด้อค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนาะค่ะเนาะผู้ใดกินกะผู้ใดมากกะมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อมาค่ะไก่แจ่วบักพริกดิบพี่น้องบักพริกอันอิหยังก็พริกกะเหรี่ยงอะค่ะเผ็ดอะนะคะขัวหอมขัวพริก มาแซ่บๆน้ำกันค่ะต้มแล้วไม่ไหม้พี่น้องค่ะมาเด้อค่ะเด้อต้มใส่ใบบักขามค่ะข่าตะไคร้พี่น้องค่ะมันจะสมบ่ได้สมแห้งเนาะค่ะมันสิดับความข้าวได้ดีขนาดค่ะอาจจะแอบใส่ใบมะกรูดเข้าไปนำจริงๆสูตรบ้านเฮานี้บ่ใส่ค่ะแอบย่านนะคะแอบย่านค่ะอืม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 ปีละเทื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะอืมไปได้อยู่ตลาดลาวบางบ่อนพุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะอืมค่ะออนแซ่บค่ะอืมได้ดอกกระเจียมนะคะ อืมอืมอืมอันนี้อึ้งไข่เนี่ยเพิ่นบอกว่าบ่ได้สดๆพี่น้องค่ะได้ที่เพิ่นนอกน้ำแข็งมาอืม
หอมติดมือพี่น้องค่ะได้ค่ะอ่อนค่ะแล้วค่ะพี่น้องค่ะได้บักเขือนี่ไหมล่ะค่ะเราจะเจียวเดียวค่ะไข่หลายดีค่ะนั่นไม่ขี่ไม่พร้อมนะคะพี่น้องค่ะเชื่อเหมือนกล่องมันเอียงพี่น้องค่ะขอโทษขออภัย
มีหัวมั้งค่ะอืมอืมอืมอิ่มพี่น้องค่ะสมกับขึ้นอยากไปดังไกลแล้วค่ะเนาะไปซื้ออยู่ตลาดล่าวบางบ่อนพี่น้องครับได้สนใจกับไปได้ค่ะได้หลายค่ะหาแถวบ้านแถวหน้าปากซอยแถวนี่บ่มีค่ะพี่น้องค่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ว่าขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะคะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ